จริงๆในธรรมชาติเนี่ยก็จะมีนก LGBT บางทีตัวผู้จับกับตัวผู้ตัวเมียจับกับตัวเมียเองก็มีสงสัยใช่ไหมครับว่าในธรรมชาติมันมีจริงเหรอจริงๆครับผมอ่านหนังสือมาหลายเล่มเลยเขาบอกเลยครับว่าในธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่นนกบูโกแล้วกันง่ายๆเลยอายุ1 ถึง 2 ปีหรือ1 ถึง 3 ปีนะฮะในกลุ่มของเขาเนี่ยบางทีนกอาจจะจับคู่หมดแล้วเหลือเศษออกมาแค่2 ตัว 3 ตัวคู่นี้ครับจะแยกออกกันมาบางทีอาจจะเป็นผู้เมียแต่พอนกโตแล้วเนี่ยตอนอายุประมาณสัก4 ปีที่เขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์กันจริงๆแล้วเขาเจอคู่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะแยกออกไปครับไม่ต่างกันเลยกับคนที่มีกรงบินขนาดใหญ่แล้วตัวผู้จับกับตัวผู้ตัวเมียจับกับตัวเมียไม่แปลกครับแต่พอถึงช่วงอายุพร้อมผสมพันธุ์ละเขาจะฉีกคู่กันไปเองครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่นกตัวผู้กับตัวผู้เจอคู่กันตัวเมียกับตัวเมียเจอคู่กัน